เรื่องพี่น้องหลายก็เป็นยังดอกอายพี่น้องหลายของธรรมดาหากน้องบ่ตีอ้ายยินดีฝากดวงสิว่าสาวเดือนนี้นะคอยวันวิวาทุกมือลูกผู้ใหญ่ของน้องเห็นพี่มาเคยเมืองตา พ่อแม่ของอายอยากได้สะพ้ายเมืองเหนือมีโอกาสแล้วสองเฮาห้องหากันเมื่อยามพ่อทอดเทียมมีเรือแล้วเมื่อเมืองใต้ยามมาโล